เดนซุปวัดให้เด็ดบาทนะคะ Thank you. Oh, sorry. นูเดนซุปบริกูดยำซุปโอเคเดนซุปโคโคนัทซุปต้มยำเดี๋ยวได้เล่นเพลงได้เรียบร้อยเลย อะไรกินมันหลอกเต้ยเงินมันหลอกเต้ยเงิน อ๋อกำพูมาเพลงไงก่อนเลยพุทธินายำยำที่วางวัดเลยนะวางวัดไอ้นั่นที่ Hello mango sticky rice หมาดำนั่นเป็นเสียงเพลง วางขึ้นเดี๋ยวจะได้มาว่างในตรงนี้ โอเคไหมมีนักกิ้ง ว้าเห็นมันไปถึงรุ่น กาวมึงโอเคมันก็ของมันใส่ อย่าดังกล่องไม่ดีกล่องเลย โอเคนี่ไอ้ตามมึงไปแอฟริกาเลยมึงเนี่ยตามมาเด้อนั่งเลย อยู่โกโก้ไม่เจ็ดตั้งดี
แต่น้องมีไหมวะแต่น้องมีอะไรเติมมันเอาไว้เอาไว้ ใช่ไหมใส่อะไรล่ะมันมีไข่น้ำได้ไปนานนั้นน้ำซี ไม่ เอาน้ำที่ใส่สองลูกก็ใส่กล่องเดียวแล้วใส่มาให้เซลพี่เขาว่าจะว่ามีทำราคาแล้วขายด้วย สวัสดีครับเห็นไหมเอา กินไปตึ๊ดใจเย็นของขวัญวันเด็กที่มินิเอ็กซ์โพลเวอร์มูลค่า 1,000 บาท ส่วนน้ำอันดามันดาภูเก็ตไบต้าเอว่าดูกันได้ปะ121 เซนเอว่ะกดตึ้งเลยว่ะเราวันเด็กเนี่ยเนาะเราคอนดิชั่นเนี่ยเราให้ไม่ใช่วันเด็กก็เข้าฟรีบ้าโบเราไม่รู้ไงเชื่อว่าตัวม่วงเนี่ยปกติเด็กเข้าฟรีอยู่แล้วนี่You can long tail very good นะตามสบายหลังเดือนกี่บาทได้ครับเดี๋ยวนั้นว่าราคาบ้านนะได้ทั้งสองชั้นเลยได้ทั้งชั้นเดียวมาเป็นลังไอ้นั่นแหละโก้ ใช่โก้เลยก็อยู่ ต้องไปเล่นไปเลย โฆษณานะ กูจีน่ายำ